เราก็จะมากินกันแล้วนะคะเนี่ยค่ะหูปลาหมึกแล้วก็ปลาหมึกเราก็จะมากินกันเลยอร่อยนะคะอร่อยมากกินให้ดูนี่ค่ะอร่อยแล้วต้องกินผักให้มีวิตามินด้วยนะคะอร่อยว่ะน้ำแอร์พอร์ตสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีหน่อยนี่ค่ะน้องแอร์พอร์ตนะคะน้องเราเองนี่ค่ะเราก็จะมากินปลาหมึกนะคะอร่อยปลาหมึกก็อร่อยค่ะงั้นเลยล่ะอร่อยไหมบอสอร่อยอร่อยกินนี่ดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้น้องแอร์พอร์ตด้วยนะคะน้องแอร์พอร์ตอยู่กับเราเองเพราะว่าแม่ไปปลูกยาหาเงินค่ะเราเพิ่งจะถ่ายได้อันนี้คลิปที่5อยากให้เรากินอันนี้หมดให้5 วินะ5 4 3 2 1 0หมดเวลาเราก็จะมากินเลยค่ะ100 บาทบอกแล้วมันเผ็ดยานมันแซ่บมันเผ็ดหรือไม่อร่อยอร่อยอร่อยนี่ค่ะเราก็จะมากินเลยนะคะแบบอยากดูกล้องไหนกินให้โซหน่อยกินหน่อยกินเนี่ยกินดิกินโซท่านผู้ชมหน่อยกินให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสวยเลยเห็นไหมล่ะอร่อยไหมอร่อยพอแล้วไม่ต้องดูกล้องแล้วกินเลอะเทอะเลยมันก็มีเส้นอื่นด้วยค่ะอร่อยค่ะไปอิ่มแล้วอิ่มหรือยังจะกินไหมเนี่ยมันเผ็ดอิ่มหรือยังมันเผ็ดตะกี้นี่น้องเผ็ดค่ะน้องก็เลยไปกินน้ำแล้วก็ตักของน้องมากินเลยนะคะเนี่ยน้องบอกว่าอิ่มแล้วมีแต่อันนี้ของน้องอ่ะอ้าวหลุดปากอ้าวลื่นจังอย่าลืมคอมเมนต์มาถามด้วยนะคะ
บอกอีกคำนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะอะไรน้องบอกว่าเผ็ดค่ะทำอะไรอ่ะทวันที่ชอบกินเขียว ำนี่น้องดื้อมากสวัสดีหน่อยไปหาเล่นไปไม่ต้องเลยพี่ถ่ายอยู่ไปน้องร้องเมื่อตะกี้นี่อยากดูกล้องนี่ปลาหมึกคุณไม่เห็นหรออารมณ์น้อยไม่ร้อนด้วยหอมจากนี่หมากูหอม อย่าดื้อ หมาหอมเนี่ย ไปเลยไปเล่นที่อื่น หมาหอมอ่ะดีมากเลยว้าว เล่นตรงนั้นแหละอย่าพูดเป็นหลายขี้ข้านเว้าเผ็ดมากเลยค่ะหมูยอหล่นอีกแล้วอย่าทำกับสุนัขมันจะบาปร้องเพลงอะไรได้ยินไหมน้องร้องเพลงป่าใครก็ไม่รู้ไปกินน้ำเมื่อตะกี้นี่ค่ะเผ็ดมากให้หรอลูกชิ้นอะทอดดอกปลาหมึกนี่ค่ะก็เหลือแค่นี้นะคะ ส่วนผักเรากินหมดแล้วค่ะไปก่อนอร่อยค่ะน้องพูดค่ะบอกว่าอย่าพูดยังพูดเด็กมาอะไร มาดูท่านผู้ชมเหรอดูรอไหมพอแล้วอย่าท
สวนหลังบ้านนะคะเป็นกำแพงไว้นี่ค่ะปลาหมึกเหลืออันสุดท้ายค่ะอือหืออร่อยมากค่ะหมดแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้หนูด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะบาย